วัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่น้ำตกตาดโตนครับ No, I don't wanna go too fast. No, cause nothing really lasts. Yeah, I think I need some time, but I can't get you off my mind. No, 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 no. 일단 시작부터 제 걸로 부탁해 bartender 계속해 들이키고 난이 모두 다 예뻐 보였습니까 these ladies solo yo 그러다 널 잡아서 G's calling me tender 씩씩하게 말을 걸어 넌 저기 시시한 여자와는 달리 틱틱거려 칙칙하던 분위기에 한 줄기 배 쏘는 정도가 지나자마자 사춘기 shit 훔치는 너의 눈빛에 입술은 바짝 마르지 오랜만에 느껴보는 이런 떨림 이러지도 저러지도 못했네 이 밤이 다가기 전에 난 널 내 품 안에 원해 Real love I think I wanna just 고민하지 마 hey. And I'm 모르겠다 I love you And I'm 모르겠다 I love you And I'm 모르겠다 I love you Girl I wanna get down And I'm 모르겠다 down And I'm 모르겠다 down And I'mนี่ครับนี่คือตาดโตนกาแฟสดนะครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับ ไปที่ครับน้ำตกตาดโตนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิมีน้ำไหลตลอดทั้งปีตัวน้ำตกสูงประมาณ6เมตรกว้างประมาณ50เมตรธรรมชาติบริเวณเหนือน้ำตกเป็นลานหินกว้างเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำและชมวิวในธรรมชาติบริเวณด้านล่างน้ำตกมีธรรมชาติที่สวยงามประกอบไปด้วยแอ่งน้ำลำธารโขดหินและพันไม้ชนิดต่างๆขึ้นอย่างหนาแน่นทำให้บรรยากาศร่มรื่นอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนได้ปรับภูมิทัศน์บริเวณน้ำตกรวมทั้งบริเวณพื้นที่ให้บริการอื่นๆนี่ครับนี่คือจุดที่น้ำตกสูง6เมตรกว้าง50เมตรครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลปู่ดวงย่านีนะครับประวัติปู่ดวงย่านีเดิมท่านเป็นเชื้อสายเขมรชาวอำเภอขุนขันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้อพยพมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านตาดโตนตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิท่านมีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกับเจ้าพ่อพญาแลซึ่งเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิในสมัยนั้น ได้ประสิทธิ์ประสาทเวทมนต์คาถาวิชาอาคมให้เป็นเจ้าพ่อพญาแลสามารถเรียนรู้วิชาอาคมอยู่ในวงพันชาตรีขนาดฟันไม่เข้ายิงไม่ออกเข้าไปได้ปู่ดวงท่านเป็นแบบตนเป็นได้ครับมีประขาวยึดมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดมีความสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยใช้สมุนไพรที่มีอยู่บนเทือกเขาเนชาซึ่งเป็นที่ตั้งอุทยานแห่งชาติตาดโตนในปัจจุบันนี้ประกอบกับเวทมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านได้ช่วยเหลือชาวบ้านทั่วไปที่เจ็บไข้ได้ป่วยไว้เป็นจำนวนมากปู่ร่วงท่านก็ได้ถือสารกินจีหรือศีลกินจีได้กินอาหารที่เป็นเลือดเนื้อท่านเป็นผู้มีบุญจิตบุญธรรมมีเมตตาปราณีสูงแม้แต่สัตว์ที่ดุร้ายเช่นช้างเสือท่านยังสามารถโน้มน้าวจิตวิญญาณให้เป็นบริวารห้อมล้อมท่านเป็นผู้มีจิตอันเป็นกุศลศรัทธาสมาธิจิตแน่วแน่เป็นบุคคลสำคัญที่ควรแก่การสรรเสริญและควรที่จะปฏิชนรุ่นหลังให้ความสำคัญและศึกษาเยี่ยมอย่างเป็นผู้ดีและบุคคลที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้บูชาสวัสดีครับย่างแห่งชาติตาดโตนนะครับประวัติของย่าดีครับย่าดีเกิดเมื่อประมาณปีพศ 2317ที่บ้านโตกมออำเภอเมจังหวัดชัยภูมิครับเกิดคนละสมัยกับปู่ด้วงหลังจากปู่ด้วงได้เสียชีวิตได้ประมาณ20 ปีมีผู้เล่าประวัติว่าเมื่อครอบครัวย่าดีแย้งมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านตาดโตนย่าดีเกิดล้มป่วยเป็นไข้อาการหนักลุกไปไหนมาไหนไม่ได้เป็นเวลาแรมปีครับยาอะไรก็ช่วยไม่ได้จนคืนนึงปู่ด้วงมาเข้าฝันถามว่าอยากหายหรืออยากตายครับก็อยากหายให้เข้าไปจำศีลภาวนาที่บ้านกลางป่าซึ่งเป็นบ้านที่ปู่ด้วงเคยอยู่จำศีลภาวนามาก่อนและจะหายป่วยครับญาติดีตื่นขึ้นมาก็ดีใจทำตามที่ปู่ด้วงบอกในความฝันถือศีลภาวนาจนกระทั่งมีวิชาอาคมแก่งกล้าสามารถโน้มน้าวจิตใจสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าแห่งนี้มาเป็นบริวารได้เช่นเดียวกับปู่ด้วงและชอบช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยการเก็บสมุนไพรที่มีอยู่มากมายคนเจ้าเขาโคแดงมารักษาชาวบ้านจนกระทั่งหายจากการเจ็บไข้ที่เจ็บอารมณ์ของปู่ด้วงครับ และตอนนี้เราจะเข้าไปไหว้ศาลปู่ดวงย่านีกันนะครับ Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Eyes in the sky, gazing far
into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.